ถ้าอาการของคุณแม่ให้นมที่ร่างกายตะโกนบอกว่าฉันขาดธาตุเหล็กไม่ไหวแล้วเซฟคลิปไว้แล้วลองมาเช็คดูกันค่ะแม่ๆ 1. เหนื่อยง่ายใจสั่นเวลาทำกิจกรรมนิดหน่อย 2. หน้าซีดเล็บเปราะหรือมีรอยบุ๋ม 3. ผมร่วงหนักมากเกินกว่าที่จะเป็น 4. เวียนหัวหน้ามืดบ่อยเวลาลุกเร็วๆ 5. อารมณ์แปรปรวนง่าย ดิ่งง่ายถ้าแม่มีเกิน3ข้อเนี่ยแปลว่าปริมาณธาตุเหล็กในน้ำนมที่ส่งไปให้ลูกอาจจะกำลังทำให้ร่างกายแม่ติดลบอยู่นะต้องรีบเติมด่วนเลยค่ะแม่แนะนำตัวนี้ของ Mama Secret นะคะร่างกายคุณแม่ตอนนี้ส่งสัญญาณเตือนไปกี่ข้อแล้วตัวนี้เขามีธาตุเหล็กวิตามิน B และวิตามินสำหรับคุณแม่หลังคลอดครบเลยค่ะอยู่ในฟอร์มที่ดูดซึมง่ายด้วยแม่ว่าเวิร์กมากๆค่ะ